วันนี้พามาดูบ่อเนื้อแดงนะครับวันนี้แบ่งปันให้เพื่อนๆที่ด่านเกวียนนะครับคนรักเกษตรด้วยกันนี่บ่อนี้ก็ทำเงินผมว่าหลายหมื่นแล้วนะเนี่ยขอจากถุง2 ถุงนะแล้วก็มาใช้เพราะว่ามันโลนึงตอนนี้เขาขายกันอยู่30-50แล้วแต่3 โล 100ประมาณนี้ตอนนี้นะแล้วเรามาเพาะเองวันหนึ่งผมใช้ประมาณ3 โล 4 โลเงินเท่าไหร่วันละ100-200ในเดือน3-4 พันนะนี่ใช้มาประมาณ1 ปีเต็มที่มทส.เขาแจกฟรีมาของกรมการเกษตรเขามาแจกฟรีแล้วเราก็ขยายแบ่งไว้ให้เพื่อนๆนะครับนี่ก็มาแบ่งปันกันไปแจกฟรีนะครับใครสนใจแจกฟรีที่ด่านเกวียนนี่ที่ไก่แจ้ด่านเกวียนนี่ไม่มีเสียเงินแต่นกยกเว้นไก่ นี่ครับมาดูพี่มาดูกองปุ๋ยมาดูกองปุ๋ย